พี่น้องมาเบิ่งกันเพิ่นทดสอบเนาะที่ช่างใหญ่ช่างน้อยเอาแมคโครลงเรือบักใหญ่เนาะครับเนาะมาดึงเรือลำนี้ขึ้นเนาะครับมันหักกลางเนาะเรือหักกลางจมอยู่น้ำคลองเลยเห็นบ่เนี่ยมารอรุ่นกันครับพี่น้องว่ามันสิติงบ่เนาะเพิ่นสิเอาแมคโครลองยกเบิ่งเนาะว่ามันจะติงไหมอยู่แมคโครอยู่ถึงหัวเรือบักเรือใหญ่เลยนี่กัปตันใหญ่เรือฮักกลางลำเลยพี่น้องเรือตายเรือตรงจมมิ่งพี่น้อง